ส่งเบรกกันด้วยโรงเรียนบ้านยี่มุ้ยนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลที่เป็น MD นะฮะเราไปทำบุญกันมานะครับแล้วก็มีวอลเลย์บอลเหมือนกันนะครับตบกระจายเลยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับสวัสดีค่ะชื่อนางสาวบุษตาจินดาวงศ์นะคะชื่อทีมของเราห้วยยาวค่ะผลงานวันนี้นะคะแข่งเป็นคู่แรกค่ะชนะ2 เซตรวดค่ะกีฬาวันนี้จัดเพื่อความสามัคคีให้แก่ชุมชนค่ะแล้วก็หมู่บ้านนะคะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะแล้วก็พอค่ะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะชื่อนางสาวกิ่งดาวยมทรงชื่อทีมคุณครูบ้านยี่มุ้ยผลงานวันนี้ทำดีที่สุดแล้วค่ะกีฬาวันนี้คิดว่าสนุกดีค่ะขอบคุณผอ.นิมิตผมอยู่และผู้สนับสนุนทุกคนสวัสดีปีใหม่ค่ะบนถนนที่ยาวไกลมองออกไปสุดปลายฟ้าแสงตะวันส่องออกมาทำให้ฟ้าดูสดใสในวันนี้ที่เธอเศร้ามีความเหงาในหัวใจน้ำตาที่เคยไหลแต่หัวใจ